เป็นพระอรหันต์เนี่ยโยมก็สองจิตสองใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ตัดสินแต่ก็ได้เล่าให้คนอื่นฟังว่าเนี่ยท่านบอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะอย่างไรเราก็ปรามาสท่านไม่ได้ก็รู้สึกอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นไม่เป็นก็ต้องระวังใช่ไหมต้องระวังค่ะเพราะว่าอย่างท่านก็มีความรู้สอนพระกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านมีความรู้มากก็ฟังท่านอยู่เหมือนกันส่วนถ้าเป็นคารวาสมาประกาศเนี่ยก็คือว่าไม่เชื่อ100%ละค่ะโอ้ไม่เชื่อ100%เลยนะคืออยู่ยากเลยนะถ้าเหมือนมีใครรู้ว่าคนนี้เป็นหรือแม้แต่พระเองเนี่ยแค่มีครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาเนี่ยเราก็ศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของท่านนะครับแต่เมื่อคิดว่าท่านเป็นเมื่อไหร่เนี่ยเหมือนคุณป้าตุ๊กเนี่ยป้าตุ๊กก็กลายเป็นยุงแล้วบินไปคาบช้างท่านไม่เป็นแต่เราบอกต่อละนั่นแหละคือลักษณะที่เราเป็นยุงไปเรียกพี่แล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าพี่คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยคือกำลังจะบอกว่ายุคนี้มันไม่เหมือนยุคเมื่อก่อนการที่มีคนเชื่อมากกว่า1 คนแล้วมันขยายตัวเร็วมากถ้าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพด้วยอย่างถ้าอาจารย์ปุ่นพูดอย่างเงี้ยรับประกันเลยครับอย่างอวพูดอย่างเงี้ยรับประกันเลยวันนี้ก็เป็นการบอกในนะครับว่านะอย่าไปบอกนะบอกว่าอาตมาเนี่ยปฏิโมกข์บอกไปเลยนะบอกว่าถ้าอยากจะฟังพระคุยธรรมะนะก็ไม่ซีเรียสมากนะอาจจะมีแอบเครียดบ้างนิดๆนะก็มีเนี่ยแหละห้องปฏิโมกข์นี่แหละนะอันนี้ถือว่าบอกต่อนะบอกต่อแล้วอาตมาว่าโยมพาขึ้นจากเหวได้พาตัวอาตมาขึ้นจากเหวได้แต่อย่าไปบอกนะอย่าไปบอกนะว่าอาตมาเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าเซียนเพราะเรียนมาแต่ยังมีเยอะที่ยังไม่รู้ยังมีเยอะที่ยังไม่เข้าใจยังมีเยอะที่ยังต้องชำระยังมีเยอะที่ต้องบอกว่ากำลังมองว่าเรากำลังหากัลยาณมิตรเป็นเพื่อนร่วมทางนะบอกแค่นี้นะแต่ถามว่าในความมั่นใจของเราว่าทางนี้มีอยู่ไหมอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทางนี้ใช่ไหมต้องบอกว่าพยายามแล้วที่จะไปทางนู้นนะครับก็ต้องกลับมาทางนี้นะครับก็ต้องกลับมาทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ายุงบินข้ามช้างบางทีเนี่ยยุงอาจจะเป็นยุงยักษ์นะใหญ่กว่าช้างก็ได้เนี่ยเหมือนอาจารย์เทพฤทธิ์มาอาจารย์เทพฤทธิ์เนี่ยเป็นผู้ทรงคุณในเรื่องของอภิธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านบอกกับกลุ่มที่เรียนอภิธรรมนะครับว่าลักษณะแต่ว่าเชื่อว่าการจะบอกเฉพาะเจาะจงตัวบุคคลเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับคนที่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์การชี้เฉพาะเจาะจงไม่ว่าตัวเขาหรือตัวเรานะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้มันก็มีกฎหมายมารองรับใช่ไหมครับนำสื่ออะไรนะนำเข้าสื่อสาธารณะเพราะฉะนั้นการคุยเรื่องของธรรมะเนี่ยนะครับมันคุยได้แต่การที่จะบอกการที่จะกล่าวหรือการที่อะไรก็แล้วแต่มันจำเป็นที่จะต้องมีความเคารพนะครับและกล่าวโดยการศึกษากล่าวโดยการศึกษานะคำว่าศึกษาคือศีลสมาธิปัญญานะครับญาณที่จะบอกว่าใครเป็นอะไรได้ไม่ได้ถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นนะครับรู้แล้วก็เฉยไว้ก่อนนะครับถ้าเราว่าเราเป็นรู้แล้วก็เฉยไว้ก่อนสำคัญคือวันนี้มาพูดถึงอสาธารณญาณที่เพิ่มเข้ามาก็คือญาณที่ไม่ปรากฏนะแต่ถามว่าท่านให้เครื่องมือไว้ไหมแน่นอนครับให้เครื่องมือไว้ครับท่านให้เครื่องมือไว้ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดนะครับแต่เป็นเครื่องมือที่รู้ได้โดยเฉพาะตนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์ทำวัดเย็นครัวเห็นไหมพอสวดมนต์ทำวัดเย็นแปลปุ๊บเราจะเจอทั้งตัวเมนวนนะครับที่กล่าวถึงเขาถามว่ามีพุทธคุณตรงไหนก็พุทธคุณที่เราสวดไงพุทธานุสติแล้วขยายมาว่าเราจะเคารพเราจะนับถือเราจะอะไรก็แล้วแต่เป็นการกล่าวว่าเราเนี่ยจะทำตามพระพุทธยังไงใช่ครับแว่น2 ทำแต่ประเด็นคือยังไม่ได้ตัดแว่นตาบอดแล้วดันไปคำช้างอีกเรียบร้อยเลยได้ยุงกับตาบอดแล้วไปบินไปคาบช้างอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมนวนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
เราสวดเนี่ยเหมือนเมื่อกี้โยมเล็กนำสวดใช่ไหมครับพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าในเมื่อเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าแล้วเราจะพึ่งพระพุทธเจ้าได้ไงก็การสวดมนต์ไหว้พระมันก็ขยายความรู้ตรงนั้นออกมายิ่งสวดมนต์แปลเป็นภาษาชาวบ้านเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นสองคือทำครับนักข่าวก็รู้อาจารย์เคสตัวอย่างมาแล้วครับอาจารย์ข้าวหลามเคยผ่านระยะมาแล้วอาจารย์ข้าวหลามอยู่ข้างล่างนะครับไม่เป็นไรนะครับคือถึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะกล่าวมาแล้วหรือยังไม่กล่าวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณลองเชยอาตมามองว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันในทั้งสองแอปเลยเนี่ยนะครับคืออยากให้เรามาทำความเข้าใจใหม่เราจะเป็นยุงแบบไหนถ้าเรามีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพรักจะเคารพรักท่านอย่างไรที่ไม่เป็นการทำร้ายท่านในทำร้ายท่านต้องบอกว่าระฆังนะครับอาตมาเนี่ยจำคำนี้มาจนแบบขึ้นใจนะครับตั้งแต่บวชครั้งแรกปี52ก่อนที่ออกจากวัดข้าวรีบมักชูรวงกระบอกกลวงมักเสียงดังคนโง่มักโอหังชอบทำตัวดังเป็นกระบอกกลวงเนี่ยบางคนเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยนะมาก็ขวดเลยพระมาทำอะไรในโซเชียลเป็นคำถามที่ชัดเลยครับอย่างเงี้ยเป็นต้นคือคุณยังไม่รู้จักเลยเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับทีนี้เวลาตีข้าวรีบมักชูรวงเห็นไหมฮะข้าวรีบมักชูรวงคือยังไงครับคือกระแสมันพาไปครับโอ้โหยิ่งโบกใหญ่เลยโอ้ฉันอย่างนั้นฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้นฉันอย่างงู้นฉันอย่างนี้นั่นแหละข้าวรีบมักชูรวงโอ้แล้วเจอยุงกับพือปีกใส่โอ้โหไม่ใช่ช้างนะอย่างเงี้ยนะเบาหิวเลยคงถ้าเป็นลักษณะคล้ายกันคงเป็นหมูเด้งหรือเปล่าไม่รู้นะโดนนิดเดียวก็เด้งแล้วนะครับเพราะนั้นข้าวรีบมักชูรวงมันจะโบกสะบัดตามกระแสข้าวรีบมักชูรวงกระบอกกลวงเนี่ยมันเคาะแล้วมันจะดังถ้าบอกกระบอกตันมันไม่ดังมันดังตึ๊บใช่ไหมฮะโอ้โหนี่โอ้โหโสดาปันสักทานาคาโอ้โหเต็มไปหมดเลยทีนี้ประกาศกันเต็มเลยเนี่ยอาจารย์ต้นบุญเคยประกาศไหมครับเซลอาจารย์ต้นบุญไหมกระบอกกลวงมักเสียงดังเนี่ยคนโง่มักโอหังคำว่าคนโง่มักโอหังก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่อเราคิดว่ารู้เมื่อไหร่เราจะประมาททันทีโดยเฉพาะความแยบยลของพระพุทธศาสนาที่ท่านกล่าวไว้โดยธรรมถ้าเราศึกษาใช่ไหมครับและเอามาใช้นะครับคนโง่มักโกหังชอบทำตัวดังเหมือนกระบอกกลวงอันนี้อาตมาจำติดใจเลยแล้วก็สวนย้อนแทงขึ้นไปเลยเป็นไดอะล็อกระหว่างอาตมากับพระอาจารย์ครับถ้ากระบอกไม่กลวงระฆังมันไม่กลวงอาจารย์จะไม่ได้ฉันข้าวเพราะเวลาเราเคาะที่กระบอกกลวงท่านก็สวนกลับมาเลยว่าถ้าเป็นระฆังกลวงต้องดีเนื้อต้องดีไม่มั่วไม่ซั่วเนื้อต้องดีคำว่าเนื้อต้องดีคือคนดีตีก็ดังคนไม่ดีตีก็ดังแต่ไม่แตกบางคนโดนคนดีตีแตกครับบางคนโดนคนไม่ดีตีแตกครับประเด็นคือดีแตกหรือยังไงนะครับมันสำคัญตรงที่ว่าไออาการที่มันแตกเนี่ยมันจะเริ่มจากสติแตกก่อนเธอไม่เชื่อฉันเหรอว่าฉันเป็นอริยะเธอไม่เชื่อเหรอฉันได้ญาณมาเธอไม่เชื่อฉันเหรอฉันได้ฌานนี้มาแล้วไปก็ได้โอเคครับไปก็ได้ครับรอเล่นครับอาจารย์ครับผมนี่เชิญขึ้นมาถือว่าเป็นรุ่นพี่นะเนี่ยเดี๋ยวปิดไมค์ให้โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกำลังจะบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เราเสพสื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความต้องการอย่างในสิ่งนั้นมากนะครับเราต้องกลับมาสังเกตต้นจิตให้ดีอย่างคำว่าพิจารณาวันนี้นะครับเหลืออีก4 นาทีนะครับเหลืออีก4 นาทีการพิจารณาครับอาตมาขอกล่าวอ้างเรื่องของการพิจารณาเสียงเป็นลักษณะต่างๆที่เรียกว่าพิจารณาก่อนเพราะว่ามันค้างมาเนาะแล้วอาตมาเองก็จะได้ตัดช่วงคลิปตัวนี้ให้ญาติโยมที่ยังไม่ทราบและยังไม่เข้าใจว่ารูปแบบการปฏิบัติที่มันมากเนี่ยมันอยู่ที่ความรู้ของคนเข้าไปปฏิบัติครับว่าความรู้ของเขาเป็นความรู้เฉพาะหน้าเจาะจงเฉพาะเรื่อง
หรือเป็นความรู้ที่ตัดสินจากประสบการณ์อย่างเดียวนั่นแหละครับประเด็นทีนี้ชื่อว่าพิจารณาเนี่ยนะฮะการที่จะข้ามจากการพิจารณาที่เป็นลักษณะที่เห็นเป็นสิ่งนั้นเป็นเรียกว่าเป็นวิเศษลักษณะนะครับนะในยานที่1 2 3เนาะยานที่1 2 3เนี่ยนะครับยานที่ปากกาไม่ค่อยชัดเลยยานที่1นะฮะยานที่1ใช่ไหมครับยานที่2แล้วก็ยานที่3นะครับนามรูปนะครับนามรูปปริเฉทญาณใช่ไหมครับพอยานที่2เนี่ยนะครับเหตุปัจจัยนะนามรูปนามรูปอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกระแสนะครับมันเห็นแต่เหตุปัจจัยแค่2อย่างภาวะความเป็นจริงที่รู้เหตุปัจจัยนี้ไม่ตอนนี้เนี่ยรู้ตามเป็นจริงนะฮะบัญญัติสภาวะบัญญัติไม่เกิดไม่ดับจะถูกทิ้งไปแต่ยังมีการใช้บัญญัติอยู่อย่างบริกรรมนิมิตอุคานิมิตปฏิภาคนิมิตนิมิต3อย่างนี้นะครับนิมิต3อย่างนี้นะครับไม่ใช่ฌานเป็นแค่เครื่องหมายของสภาวะเฉยๆนะครับเป็นเครื่องหมายของสภาวะยังไม่ใช่ฌานครับว่าไงครับแค่อุปจารสมาธิมันก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอครับในนิมิตอะครับเนี่ยผมเคยแบบลองทำแล้วอะคือแบบมันก็ได้อะครับมันได้ครับมันได้แต่มันยังไม่ใช่ฌานมันคือสิ่งที่กำลังจะเป็นฌานในนี้พูดถึงฌานที่เป็นอารัมมณูนะไม่ใช่ลักขณูนะแต่สมาธิทั้ง3เนี่ยสามารถแยกเป็นลักษณะ2ลักษณะคือเดินไปในทางที่เข้าไปจุ่มแช่ก็ได้ก็คือในรูปฌานหรือรูปฌานซึ่งถ้าเป็นปฏิภาคนิมิตเนี่ยนะครับจะเข้าสู่จะยกพัฒนาเข้าสู่กระบวนการของฌานเอาอย่างนี้อธิบายให้เห็นภาพชัดนะมันมีเลนอยู่3เลนนะเลนอยู่3เลนนะครับอันนี้คือคณิกะนะครับคณิกะอันนี้คืออุปจาระอันนี้คืออัปปนานะอัปปนานะอันนี้คือเลนมอเตอร์ไซค์มอไซค์นะอันนี้คือเลนกระบะอันนี้คือเลน10 ล้อนะ10 ล้อนะครับ10 ล้อนะครับเพราะฉะนั้นกำลังของเขาไม่เท่ากันมันจึงมีลักษณะแต่แล่นไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าจะเข้าฌานคือคอกพีทครับ1 2 3ถ้าเดินต่อไม่เข้าฌานถ้าเดินต่อไปมรรคผลนิพพานอยู่ข้างหน้านะครับถามว่าคณิกะสมาธิพอเข้าสู่นิพพานนะครับจะกลายเป็นอัปปนาหมดเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเข้าพีท1 2 3 4 5 7 8นะครับถ้าเข้าพีทอย่างเงี้ยนะครับเข้าพีทอย่างเงี้ยคือเข้าพีทอย่างนี้เข้าฌานได้นะครับคือเข้าฌานเนี่ยเข้าฌานนี้เขาเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานแต่ถ้าใช้ฌานนั้นในการเจริญวิปัสสนาก็เดินต่อไปหาพระนิพพานได้เลยหรือแม้แต่นิมิตนะครับลักษณะนิมิตอันนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับจะไปเวของเรียกว่าการพิจารณาเป็นทุกขังลักษณะเนี้ยจะเป็นทุกขังได้ชัดแต่ถ้าเป็นนิมิตก็จะเป็นนิมิต3นะครับบริกรรมนิมิตอุคานิมิตและปฏิภาคนิมิตนะครับนิมิตทั้ง3นี้ก็ยังไม่ได้เข้าฌานนะแต่ในขณะที่เกิดเนี่ยเขาเป็นลักขณูปนิชฌานได้เป็นลักขณูได้ลักขณูเนี่ยคือไม่แช่อยู่ตรงนี้แต่มันเดินไปข้างหน้าครับเข้าหาพระนิพพานอีกประเภทหนึ่งก็คือเข้านี้ก่อนแล้วออกแล้วก็ไปพิจารณาซึ่งแน่นอนว่าฌานที่จะเป็นเข้าสู่พระนิพพานเนี่ยนะครับคือฌาน1ฌาน1เท่านั้นที่จะพิจารณาเข้าหาพระนิพพานได้ฌานอื่นทำไม่ได้นะแต่มันเข้าฌาน1มันถ้าเป็นพิจารณาเป็นวสีนะครับมันสามารถสลับฌาน1ข้าไปฌาน3ได้เลยนะครับจริงไหมครับจริงครับจริงครับถ้าเข้าใจเรื่องของฌานเนี่ยมันคือประตูครับประตูเพราะฉะนั้นจะเข้านี้หรือเข้านี้เลยก็ได้จะเหลือแต่เพ่งเอาแต่ปีติอย่างเดียวเลยก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปเอาแต่ถ้าคนไหนมีวสีชำนาญเข้าสุขได้เลยครับพอเข้าสุขเป็นเอกคตาได้เลยครับได้หมดเลยครับไม่ใช่ว่าต้องเข้า1ก่อนแล้วออก1แล้ว2แล้ว3ไม่ฮะคือถ้าชำนาญเข้าได้หมดเลยวสี5 อย่าง5 ประการ
1คือชำนาญในการทรง2คือชำนาญในการอธิษฐาน3คือชำนาญในการเข้านะครับ4คือชำนาญในการออกแต่ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายสำคัญมากครับตัวสุดท้ายนี่แหละครับที่จะวัดกันว่าจะไปสู่เป้าหมายจริงๆได้ไหมเรียกว่าชำนาญในการพิจารณาครับผมเพราะฉะนั้นแค่ฌาน1ก็เพียงพอแล้วครับที่จะพิจารณาหรือไม่ได้ฌาน1เลยไม่ได้ฌาน1เลยพิจารณาไปเรื่อยๆนะครับแต่เวลาเข้าสู่อัปปนาวิถีคือเป็นมรรคจริงๆนะครับเป็นสมุจเฉทประหารจะได้ฌานตรงนั้นครับผมโอเคนะครับก็ล่วงเลยมาพอสมควรแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของพิจารณานิดนึงนะครับที่ต้องพิจารณาเนี่ยก็คืออยากจะให้เราใจกว้างหน่อยนะครับอย่าใจแคบเกินนะครับเพราะว่าเวลาเราถือบัญญัติเนี่ยนะครับเราถือบัญญัติว่าเป็น1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6เราถือบัญญัตินั้นเอาไว้ก่อนแต่ขอให้พิจารณาบัญญัตินั้นให้รอบอย่าพึ่งยึดอย่าพึ่งผลักนะครับเดี๋ยวขอปิดไมค์เนาะพอดีเสียงมันแทรกโอเคนะครับในยานที่3มีชื่อว่าสัมมัสนะนะครับสัมมัสนะคือพิจารณานะครับพิจารณาคืออัฏฐะสัมมัสนะเนาะอัฏฐะที่แปลว่าอธิบายก็ได้นะอัฏฐะนี่ก็คืออัตตาที่เหลือก็ได้นะอัฏฐะสัมมัสนะนะครับอันที่2ก็คือขณะสัมมัสนะนะครับอันที่3ก็คือสันตตินะครับสันตติอันที่4ก็คือนะครับอันที่4คือกลาบนะครับทีนี้เรามีความรู้ที่เป็นปริยัติมามากนะครับมันจะมีร่องในการใคร่ครวญนะครับมันจะมีร่องในการใคร่ครวญอาการใคร่ครวญเนี่ยวิตกวิจารจะไปเกิดกับอาการของญาณนะครับเพราะฉะนั้นในญาณที่3เนี่ยนะครับการพิจารณาเนี่ยจะต้องพิจารณาเพื่อผ่าน 4.1 ก็คือวิปัสสนูนะครับวิปัสสนู10มี9อย่างที่ถือว่าดีต่อการเจริญวิปัสสนาจึงเรียกวิปัสสนูมี1อย่างก็คือนิกันติคือความใคร่ในอารมณ์นั้นความใคร่ในอารมณ์นั้นในอารมณ์ทั้ง9อย่างทำให้ไม่เห็นสภาพความเกิดดับที่ชัดเจนนะครับมันจึงติดอยู่แค่ว่าบางคนก็เรียกตาลุนะบางคนก็เรียกดารุนนะครับแต่ได้ในหลักการเนี่ยเขาจะเรียกว่าตาลุนะอุทยัพพยายานคือความเกิดดับที่อย่างอ่อนมันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นตัวบัญญัติแทรกขึ้นมานะครับอย่างเช่นพูดผีปีศาจเป็นอสุรกายองค์ความรู้ความสงบนะครับเยอะเลยใน10อย่างนี้แต่ตัวสำคัญคือนิกันติที่จะเป็นตัววัดในการส่งไปสู่ 4.2 ครับ 4.2 ก็คือพลวะอุทยัพพยายานเพราะนั้นช่วงแรกเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นการพิจารณาเฉพาะการเกิดเราจะรู้ว่าบุญบาปเกิดพร้อมกันไม่ได้กุศลกับกุศลก็เกิดพร้อมกันไม่ได้กุศลที่รู้สึกต่อกุศลที่เป็นขณะกุศลก็ไม่เที่ยงกุศลก็ไม่เที่ยงเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการเนี่ยที่กำลังบอกว่าอัฏฐะสัมมัสนะก็ดีขณะก็ดีสันตติก็ดีกลาบก็ดีเวลาเราสวดมนต์นะครับแปลบาลีไม่ได้แต่ใจเราอยู่กับเสียงที่กระทบหูอาการที่รู้มีอาการไหวอาการสั่นที่หูอันนี้เรียกว่ากลาบนะครับกลาบซึ่งการเห็นรูปกลาบเนี่ยถือว่าละเอียดมากนะฮะคนที่จะเห็นรูปกลาบได้นะครับคนนั้นจะต้องมีกำลังของสมาธิอุปมาเหมือนกับว่ารูปกลาบเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนเชื้อโรคคือแบคทีเรียเลยเราจะไม่สามารถเห็นแบคทีเรียในมือเราทั้งที่มันมีนะด้วยตาเปล่าได้เพราะฉะนั้นคนที่จะเห็นรูปกลาบจะต้องได้ฌานมาก่อนในฌานในนี้ก็คือ 1-8 นั่นแหละครับคนที่จะเห็นรูปกลาบเป็นรูปกลาบได้จริงๆอย่างน้อยๆคือคนที่เคยเจริญกสิณอย่างเงี้ยเป็นต้นเขาจะเห็นรูปกลาบได้ชัดเพราะฉะนั้นเวลารูปกลาบพิจารณาพระไตรลักษณ์นะครับในทั้ง9อย่างเนี่ยนิกันติของเขาเนี่ยจะไปในทางทุกขลักษณะครับเนี่ยกลาบเนี่ยจะไปในช่องทุกขลักษณะคือทุกขลักษณะเนี่ยไม่ใช่ทุกในเวทนาแล้วนะแต่เป็นทุกในสามัญลักษณะอย่างนี้เป็นต้นส่วนถ้าเป็นขณะกับสันตติเนี่ยนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะพิจารณาเห็นทางอนิจจังครับเห็นทางอนิจจังนะครับเห็นทางอนิจจัง
นะครับส่วนอัฏฐะเนี่ยแน่นอนว่าเห็นทางอนัตตาคณะต้องทำลายคณะสัญญาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเดี๋ยวต้องปิดไมค์ก่อนนะครับเสียงมันแทรกตลอดเลยโทษทีครับโทษทีนะครับอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะครับแป๊บนึงโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมว่าพอมันมีการดิสลอฟอย่างเงี้ยพอมันดิสลอฟปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ตีความการดิสลอฟนั้นก็จะเป็นแค่ขนาดหนึ่งขาดไปนะครับมีเสียงปื๊ดขึ้นมามันไม่สืบต่อแต่สังเกตดูว่าคณะสัญญาเนี่ยคนไหนที่เก่งเนี่ยนะครับไม่ว่านิมิตอะไรก็แล้วแต่เขาจะอธิบายนิมิตนั้นก่อนลักษณะของคนที่อธิบายนิมิตนั้นหรือเครื่องหมายนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าติดในคณะสัญญาแต่คณะสัญญานั้นนะครับเป็นคณะสัญญาที่เป็นวิชชมานะบัญญัติถ้าคณะสัญญานั้นเป็นวิชชมานะบัญญัตินะครับจะเข้าสู่สภาวะว่างได้เร็วมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นญาณที่มันเห็นความว่างหรือเรียกว่าปัสสันธิในตัวจิตมันจะผ่านตัวนี้ฮะแต่ประเด็นคือถ้ายึดว่างอาจารย์วิปัสสนาจารย์จะรู้ครับว่าคนนี้เข้าไปยึดว่างอันนี้ที่บอกก็ทั้งหมดอะครับทั้งชีวิตแหละครับคุณลองเชยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจระยะว่างว่าว่างเนี่ยมันว่างได้ยังไงในปฏิสัมภิธามัคมีความว่างถึง68ประการ68ประการไม่ใช่สักแต่ว่าพูดว่าว่างอันเนี้ยอาตมาต้องเอามาอธิบายเพื่ออะไรเพื่อให้เข้าใจว่าอย่าว่าตามว่าว่างแต่ให้รู้อาการว่างด้วยนะครับอาการว่างเพราะอาการว่างเนี่ยมันเป็นการเจริญสายอนัตตาซึ่งในสายอนัตตาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในยุคสมัยนี้ชอบเอามาใช้กันเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปรู้เท่าไม่ถึงการจะกลายเป็นยุงไปบินคาบช้างว่าชีวิตต้องว่างชีวิตต้องว่างชีวิตต้องว่างถ้าชีวิตต้องว่างมันเป็นปุจเฉทิฏฐินึกออกไหมฮะนะว่างแบบไหนตรงนี้แหละครับจิตมันก็ว่างนั่นแหละฮะว่างจากอารมณ์ว่างหรือว่างจากกิเลสหรือไกลจากกิเลสถ้าไกลจากกิเลสเนี่ยมันก็เป็นกริยาอาการของพระอรหันต์แต่ถ้าว่างจากกิเลสเราว่างได้ตั้งแต่วิคัมปนะแล้วครับเราหลับเราก็ว่างจากกิเลสแล้วครับใครหลับแล้วไม่ว่างจากกิเลสบ้างถ้าหลับแล้วไม่ว่างจากกิเลสก็คือฝันครับคือฝันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกนะวันนี้เราเข้าถึงข้อมูลแต่ข้อมูลนั้นไม่ใช่เราเป็นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เราต้องศึกษาก็อยากจะฝากนะครับอยากจะฝากนะครับว่าเราลองศึกษาดูแล้วก็แน่นอนครับใคร่ครวญทบทวนจากการฟังอย่าเพิ่งตัดสินว่าสิ่งที่อาตมาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ให้ไปดูว่าอะไรที่ในชีวิตเรายังเหลืออยู่ว่างจากงานแล้วครับนมัสการว่างแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เพลินไปในอกุศลนะเพราะฉะนั้นในระยะที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ควรว่างจากการรู้แต่ในการรู้มันจะว่างจากกระบวนการอื่นว่าครับผมอัฏฐะอีกรอบนึงได้ไหมคะจำอัฏฐะไม่ได้อีกรอบนึงถ้าให้รายละเอียดนะครับคือตัววิปัสสนูปกิเลสจะเป็นตัวบอกโหนี่เหมือนเฉลยข้อสอบเลยนะตัววิปัสสนูปกิเลสเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าคนเนี้ยเขามีอาการแบบไหนอาการที่เขาพูดเวลาเขาเกิดสภาวะหรือรู้สภาวะอยู่เนี่ยมันมีคำพูดมันมีอะไรเป็นอาการบ่นเฉพาะอัฏฐสัมมัตนะเนี่ยจะใช้คณะสัญญาคณะสัญญาก็คือกลุ่มก้อนอย่างเช่นโยมเห็นความเป็นพระเนี่ยเห็นได้จากอะไรบ้างอาจารย์ปุ่นเห็นความเป็นพระเห็นได้จากอะไรบ้างเดี๋ยวนะอัฏฐะข้างบนแล้วพระอาจารย์เอาข้างล่างมาอธิบายอะค่ะอะไรฮะอัฏฐะข้างบนน่ะแล้วพระอาจารย์เอาคณะสัญญาข้างล่างมาอธิบายตัวข้างบนหน่อยโยมก็เลยงงไม่ใช่คณะสัญญาเนี่ยก็คือตัวเนี่ยแหละตัวอัฏฐะนี่แหละตัวอัฏฐะเนี่ยนะครับอัฏฐสัมมัตนะคือการพิจารณาคณะสัญญาการพิจารณาคณะสัญญาอย่างเช่นว่าอาจารย์ปุ่นเห็นอาตมาไหมเห็นก็มีลักษณะอย่างนี้ถ้าบอกว่าเป็นพระภิกษุก็ต้องทรงนี้แต่ถ้าบอกว่าเป็นพระภิกษุที่ชื่อชยพลก็ต้องใส่คณะสัญญาเพิ่มเข้าไปนึกออกไหมทีนี้เวลาเราปฏิบัติเนี่ยกว่าย่างเนาะเท้าขวามันเป็นอาการเคลื่อนอย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยอัฏฐสัมมัสนะเข้าใจยังพองหนออาการพองเป็นรูปมันเป็นอย่างนี้นะใช่ครับมันต้องเห็นจากสัญญา
มันเห็นจากสัญญาแต่สัญญานั้นมันเหมาะเจาะอย่างเช่นพองหนอดับวูบไปเลย บางจางหายไปเลย อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าอันเนี้ยนะพิจารณาขาดโดยอัตถสัมมัสนะใส่ตัวบุคคลตัวตนเราเขาคือต้องบอกอย่างนี้คุณลองเชื่อว่าครับแปลว่าเราเข้าไปเพื่อที่จะเรียนรู้หรือกำหนดรู้กับมันตรงนั้นใช่ไหมคะใช่มันจะวุบไปอย่างนั้นใช่ใช่เหมือนเราบ่นแล้วมันก็วุบมันก็จางไปอาการของอัตถสัมมัสนะเนี่ยก็คือคณะสัญญามันลงกับสภาวะถ้าคณะสัญญามันลงกับสภาวะนะครับไอตัวบัญญัติที่มันลงกับสภาวะเนี่ยมันจะกลายเป็นแรกๆมันอาจจะเป็นอวิชชมานะนะอย่างเช่นพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอพองหนอยุบหนอนั่งถูกหนอไม่ได้รู้อาการอย่างอื่นแต่รู้อาการนี้แต่มันยังเป็นสภาวะที่ยังไม่ดับแต่พอมันดับฟุบมันก็จะกลายเป็นวิชชมานะเป็นวิชชมานะแต่สภาวะนั้นเป็นบัญญัตินะพูดถึงว่ามันเป็นบัญญัติที่เรียกชื่อมันอยู่แต่เวลามันดับมันเห็นตัวสภาวะทะลุไปต้องเห็นทุกอย่างไหมครับไม่ครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับมันเป็นประตู3 บานแต่ว่าไออาการเนี่ยมันเหมือนกับการพิจารณาญาณที่3เนี่ยมันจะสำลอกไอตัวที่ 4.1 มานะครับเหมือนกับไปกินทุเรียนมาเหรอไม่เห็นนะแต่ถามว่ารู้ได้ไงคนนั้นเลยอาตมาไปที่โอ้เกือบจะอ้วกแตกกันทั้งรถเลยนะเขาไปกินทุเรียนกันที่อินโดนีเซียที่เมดานนะครับแล้วรถมันคดเคี้ยวนะครับแล้วที่นั่นเนี่ยกินทุเรียนกับค้างคาวครับเขาผัดค้างคาวกินแต่อาตมาไม่กินนะแล้วก็กินน้ำชากับทุเรียนครับแล้วรถมันเคี้ยวคดรถเลี้ยวแล้วพาทีมงานไปคนไทยก็กินทุเรียนอยู่แล้วนะชอบแต่ไม่คิดว่าทางข้างหน้ามันเลี้ยวรถคดเคี้ยวขนาดนั้นเลอครับท่านจะบอกว่าถ้าเราได้กลิ่นทุเรียนในสัญญามาก่อนใช่ไหมครับถ้าเขาเลอมาปุ๊บเรารู้ทันทีว่ากินทุเรียนกินส้มตำอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะคือตัวคณะสัญญานั้นมันไปจับกระบวนการที่มันทำงานเนี่ยถามว่าสันตติขณะกลาบก็แล้วแต่มันมีคณะสัญญาอยู่มันมีขณะที่มันทำงานอยู่เป็นขณะแต่ตัวปัญญามันไม่แทงทะลุพอมันไม่แทงทะลุปุ๊บมันก็จะปฏิโลมกลับมาอย่างเช่นนั่งไปเห็นแสงสว่างเป็นแสงสว่างไม่เคยเห็นวางใจไม่ถูกมันก็เฮ้ยแสงอะไรวะเนี่ยมันหาคำอธิบายแต่หาคำอธิบายในสัญญาพอดีปล่อยให้มันหาคำอธิบายในสัญญามันก็จะคนที่ปริยัติมาอ๋อโอภาคจบนี่เรียกว่าอัฏฐานะสัมมัสนะแต่อีกคนนึงไม่เคยเห็นนั่งอธิบายอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงได้ปัญญาถึงหนึ่งไก่คนหนึ่งเห็นแล้วละเลยจบนั่นเรียกว่าอัฏฐานะสัมมัสนะในครับเข้าใจยังโอเคไหมถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่เคยเรียนพอเห็นอะไรแล้วเพิกทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าได้ปัญญาเหมือนกันใช่ไหมคะก็เป็นขณะไงครับถ้าเพิกได้ก็เป็นขณะถ้าเพิกได้มันมีอาการเพิกแบบไหนล่ะเพิกลูกกะหลาบก็ได้ครับถ้าคนที่มีกำลังสมาธิมาเข้าฌาน1ฌาน2ฌาน3มาพอเกิดอารมณ์ว่างเพิกจากความว่างการเพิกจากความว่างนั่นแหละคือกระบวนการคนที่ได้ฌาน1 ถึง 8ต้องเพิกจากความว่างครับไม่ใช่จมอยู่กับความว่างแต่ส่วนใหญ่เคยเจอนะฮะเคยเจอที่สอนกันจนเป็นอรหันต์แล้วไม่เพิกจากความว่างไม่มีใครครับไม่มีใครพิจารณาความว่างขาดมีแค่คนเดียวครับที่เข้าไปสู่อากาสาจัญญายตนะอากินจัญญาเนวสัญญานาสัญญาแล้วทราบชัดเลยว่าไม่ใช่ที่เราจะไปก็คือพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปอยู่กับความว่างแล้วไม่เพิกความว่างทิ้งอันตรายนะถ้าเจอกัลยาณมิตรแบบนี้โอเคมีกรรมหนักเป็นที่ไปอาจจะไปสวรรค์อาจจะไปพรหมอาจจะนะถ้าฌานไม่เสื่อมแต่ถ้าจะไปมรรคผลนิพพานมันกลายเป็นกำลังปัญญาที่อ่อนเพราะอทุกขมสุขไม่สามารถพิจารณาได้เขาเลยต้องให้ใส่บริกรรมนิมิตเข้าไปว่าว่างหนอรู้หนอว่างหนอรู้หนอว่างหนอรู้หนอถ้าถอยออกมาจากอารมณ์นั้นไม่ได้ลงส้วมไปเลยไปตักส้วมเลยไปคลายออกเลยนะครับนั่นต้องเป็นวิธีการถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมามองและความเห็นของอาตมาว่าถ้าคิดถูกเพราะลักษณะของที่สืบมาว่าคนที่เป็นอรหันต์แบบนั้นน่ะส่วนใหญ่จะเชื่อว่าว่างแบบนั้น
ไม่ใช่ว่างที่พิจารณาได้ แต่ว่างเพราะไม่พิจารณาเลยต่างหากมันต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวสภาวะของวิปัสสนูปกิเลสเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกคุณปฏิบัติมาแบบไหนก็แล้วแต่ตัววิปัสสนูปกิเลสมันก๊อปกันไม่ได้มันจะปรากฏตามกระบวนการของมันตามกระบวนการของมันไอ้นั่งหนอถูกหนอก็ได้ครับอะไรก็ได้ที่ดึงออกจากสภาวะของความว่างเพื่อให้เห็นเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวที่เห็นสภาวะตามเป็นจริงของญาณพัฒนาได้ด้วยกำลังของญาณคือปัญญาตามเป็นจริงไม่ใช่ปัญญาตามสภาวะที่มันไปยึดแต่ตัวนิกันติเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าถ้ามันได้เข้าไปในฌานแล้วมันจะไม่ไปยึดนะ วิปัสสนูจะเป็นไปตามลำดับเหรอคะพระอาจารย์ ไม่ครับมันเป็นไปตามนิสัยครับถ้ามีกลุ่มของคณะสัญญาอย่างเงี้ยคณะสัญญาถ้าไม่มีนิมิตทางตาทางเสียงประกอบนะครับจะมีภาวะทางความคิดก็คือเป็นรูปสัญญาในทางความคิดนะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะบอกคอยบอกแม้แต่มันคิดว่ามันบรรลุมันก็จะบอกว่าบรรลุแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีคำพูดในใจเราก็คือตัวคิดนั่นแหละปรากฏครับครับขออนุญาตถามได้ไหมครับได้ครับถามว่าถ้านั่งแล้วยังขยันอวดทำใจไว้เลยอย่ากลัวการพิจารณาพระอาจารย์โยมเคยบอกค่ะคือถ้าไม่พิจารณาเนี่ยมันเหมือนกับโจทย์ที่เราไม่สามารถผ่านไปได้มันไม่เหมือนกับทางโลกตรงที่ว่าข้อนี้เราไปทำข้ออื่นแทนนะคะแนนมันชดกันได้ไม่มีนะครับไม่มีคือการแจ้งการดับนะครับก็คือดับถ้าไม่แจ้งก็คือไม่แจ้งทีนี้ไออาการที่มันแจ้งมันจะบอกครับขอถามนิดนึงค่ะอาจารย์เดี๋ยวเคยมีท่าน ขอที่ให้นะคือว่านิโรธอันที่5อะไรอย่างเงี้ยนิโรธอันที่5นี่มันใช้สำหรับใครกันคะนิโรธอันที่5ก็โสดาบันเนี่ยที่ชื่ออะไรนิสรณะอะไรนั่นใช่ครับใช่นิสรณะนิโรธเป็นนิโรธที่เกิดโดยการพิจารณาโดยรอบครอบแล้วในขั้นโสดาบันสกทานาคาก็คือปัจเจเวคขณะญาณนะครับไม่คิดนึกว่าแค่โสดาบันแค่สมุทเฉดแค่นั้นไม่คือนิโรธ3อย่างข้างบนมันเกิดตามสภาวะของมรรคญาณผลญาณแล้วก็ปัจเจเวคขณะญาณครับมันเกิดกลุ่มข้างบนคือเกิดร่วมกันครับเกิดต่อเนื่องกันครับเชิญครับคุณข้าวหลามนมัสการพระอาจารย์ครับนมัสการพระอาจารย์นมัสการแม่ชีแล้วก็สวัสดีทุกท่านครับคืออย่างนี้พระอาจารย์ผมขออนุญาตถามทีมทีละสเต็ปแล้วกันเนาะพระอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างอย่างที่1นามรูปปริเฉทญาณแบบให้เห็นภาพได้ไหมครับผมเอาตัวผมเป็นตัวการ์ตูนก็ได้มันจะได้ง่ายที่พระอาจารย์จะอธิบายครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าผมพิจารณาขันธ์5โดยแยกเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราจะสำคัญว่ารูปเป็นรูปแล้วก็นามทั้ง4เป็นนามอันนี้ถูกไหมครับอาจารย์คำว่าสำคัญว่าเนี่ยคือปริยัติใช่ครับคือเรามีความสำคัญก่อนว่าอันนี้คือรูปอันนี้คือนามอย่างเช่นสำคัญว่าพองเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามสำคัญว่าเท้าก้าวไปเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามสำคัญว่าลมเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามต่อให้ไม่มีคำอธิบายนะครับแต่ความตั้งมั่นตรงนั้นนะครับจะแสดงอาการขึ้นมาซึ่งอาการตรงนั้นแหละครับจะเป็นตัวบอกว่าปัญญาพอที่จะเห็นนามรูปปริเฉทญาณหรือยังมันไม่ได้ง่ายนะครับถามต่ออาจารย์ครับกรณีที่เราจะรู้เป็นรูปเนี่ยเรากำหนดยังไงครับอาจารย์กรณีที่จะรู้เป็นรูปโยมกำหนดอะไรสมมุติว่าผมเอาความรู้สึกไว้ที่กายอย่างเงี้ยตรงไหนไว้ทั้งตัวอะไรเงี้ยรู้สึกทั้งตัวไม่ได้เป็นจุดๆเนี้ยอาจารย์ถ้าเรารู้สึกทั้งตัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่ากายนั้นน่ะเป็นเราอยู่ใช่ครับตั้งอยู่นั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทีนี้พอรู้ปุ๊บเนี่ยมันใหญ่มันก็ต้องโฟกัสเข้าไปหาที่ใดที่หนึ่งถ้าเป็นลักษณะของการโฟกัสแบบการพิจารณาธรรมที่ชัดที่สุดก็จะไปดูอาการที่ชัดที่สุดอาการที่ชัดที่สุดนะกับอีกอันหนึ่งก็คือนะครับไปดูอาการที่จะไปเพ่งนะครับอย่างเช่น
ถ้าเพ่งพองยุบอยู่พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอถ้าใช้วิธีการแบบเหมือนของที่วัดเนี่ยนะครับมีเวลาน้อยจะใช้นิมิตเป็นเครื่องเกาะคือให้อยู่แต่นิมิตที่เรากำหนดเท่านั้นไม่เอานิมิตอื่นเลยต่อให้นิมิตอื่นชัดยังไงก็ไม่เอาอันเนี้ยคือแนวทางเนี้ยคือใช้นิมิตเป็นตัวหลักเรียกว่าศรัทธาเดินตามศรัทธาคือห้ามเถียงห้ามถามทำตามอย่างเดียวพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวไอ้อื่นไม่เอาอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าเป็นคือไม่เข้าใจแล้วนิมิตคือพระอาจารย์หมายถึงยังไงนิมิตมันคือเครื่องหมายถ้าเอาพุทโธอาการของลมก็คือนิมิตลมนั้นเป็นที่ตั้งถามว่าถ้ากายทั้งตัวเนี่ยตรงไหนเป็นลมบ้างครับถ้ากายทั้งตัวตรงไหนเป็นลมไม่ผมไม่ได้กำหนดอะไรลมเนี้ยผมกำหนดแค่กายอย่างเดียวครับอาจารย์เห็นกายเป็นยังไงฮะก็เห็นมันนั่งเห็นเดินเห็นนอนขยับแขนขาอะไรเงี้ยอาจารย์ครับแล้วเวลาขยับเวลาขยับแขนขาเนี่ยรู้สึกเป็นแขนเป็นขาไหมก็รู้สึกครับอาจารย์เป็นแขนเป็นขาเนี่ยครับแสดงว่าเห็นกายแล้วเห็นกายแล้วทีนี้เข้าไปดูในกายทีนี้ต้องเข้าไปดูในตัวกายก็คืออาการของกายนะครับอาการ32เคยได้ยินไหมได้ยินครับเคยได้ยินเคยได้ยินอาการ32ที่มีมือไหมอาการ32ที่มีมือมีไหมเกสาโลมานะขาตันตาจะโจมีไหมมีบอกว่าแฮนหัตถยังหักเนี่ยมีไหมเท้ามีไหมเพราะว่าอาการพวกนั้นน่ะมันไม่ใช่กายคตาสติมันเป็นกายที่ให้รู้ว่ากายทั้งก้อนมันยังเป็นแท่งทึบมันยังไม่ได้พระอาจารย์เอาทีละสเต็ปไม่งั้นเดี๋ยวงงอีกคืออย่างนี้ในรูปแบบที่พระอาจารย์จะอธิบายได้หมายความว่าผมจะต้องกำหนดอย่างไรถึงจะรู้ชัดว่าเป็นรูปนามครับโอเคกายที่หนึ่งคือรู้รูปทั้งรูปโดยอิริยาบถนะครับอิริยาบถจะมีอิริยาบถหลักกับอิริยาบถย่อยที่เขาสมมุติขึ้นมาให้รู้หลักก็คือยืนเดินนั่งนอนใช่ไหมอิริยาบถย่อยก็คือคู่เหยียดนู่นนี่นั่นทีนี้ถ้าจะเห็นอาการในการพิจารณากายานุปัสสนาในกายานุปัสสนาเนี่ยก็คือหมวดที่หนึ่งคืออานาปานสติอานาปานสติหวังเอาแต่ลมนี้ลมมันมีอาการในร่างกายที่ทำหน้าที่อยู่6ลมขุสยาวายโยก็คือสายพองยุบแต่ถ้าเป็นอานาปานสติก็คือเอาอัศสะปัสสะที่เข้าออกถ้ารู้ลมเข้าออกนั่นแหละเรียกว่ารู้กายในกายแล้วเพราะมันไม่ใช่รู้กายที่แท่งทึบทั้งหมดแต่รู้อาการของลมเท่านั้นที่เป็นหายใจเข้าออกโอเคงั้นเดี๋ยวเอาตามที่พระอาจารย์อธิบายสมมุติว่าถ้าผมรู้ลมออกลมเข้าเนี่ยตรงนี้เป็นนามรูปยังไงครับพระอาจารย์ลมที่เข้าลมที่ออกนั่นคือรูปนะครับลมที่เข้าลมที่ออกเป็นรูปใช่ส่วนใจที่ไปรู้ลมเป็นนามใจที่ไปรู้ลมเป็นนามใช่เมื่อกี้ถ้าย้อนกลับไปรูปทั้งกายเลยเนี่ยคือรูปอันนี้คือกายทั้งรูปทั้งแท่งทึบเลยยังไม่เข้าไปพิจารณาที่เห็นกายในกายแต่เห็นกายทั้งกายเห็นกายทั้งกายก่อนเห็นกายทั้งกายว่าเป็นเรายืนเราเดินเรานั่งทีนี้เห็นลมเข้าไปอันนี้ก็คือกายในกายกายในกายแล้วอาการที่เห็นกายในกายนั่นแหละก็เข้าไปสู่อีกขั้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวถ้าพระอาจารย์ติดธุระก็ไม่ต้องตอบก็ได้นะอันนี้อยากจะให้เคลียร์ตรง4อย่างนี้ก็เลยต้องมาถามได้ครับได้ครับผมคืองี้ถ้าผมรู้ว่าลมเข้าลมออกเป็นรูปแล้วก็กำหนดว่าไอ้สิ่งที่รู้เนี่ยเป็นนามอย่างนี้ถูกไหมครับอาจารย์ดูอาการครับเวลารู้ลมเข้าลมออกเนี่ยอาการเขาเป็นยังไงสมมติผมรู้ลมเข้าผมรู้ว่าลมกระทบที่ปลายจมูกใช่ไหมก็คือลักษณะออกแล้วก็เข้าอันนี้รูปใช่ไหมอาจารย์คืออาการของเขาเป็นยังไงพอกระทบที่จมูกมีเย็นไหมมีไหวมีสั่นมีร้อนมีแข็งมีร้อนมีสั่นมีอะไรต่างๆเหล่านี้ครับอาจารย์มีเป็นนิมิตไหมมีเป็นเหมือนเป็นหมอกไหมนิมิตครับเป็นปลายจมูกแล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นลมไหลผ่านไปครับโอเคอันนี้แหละมันก็สาธุครับเห็นการเกิดแล้วเห็นการเกิดแล้วครับผมเห็นการเกิดแล้วทีนี้มันเกิดพร้อมกันได้ไหมเวลาจิตมันไปรู้อาการลมเข้าลมออกพร้อมกันได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้อาการที่กำลังรู้ตอนนั้นนะครับนั่นแหละกำลังเข้าสู่กระบวนการของนามรูปปฏิฉีทญาณเข้าสู่กระบวนการนะหมายความว่าขณะที่ผมรู้ว่าจิตที่รู้ลมออกเนี่ยหรืออาการที่รู้ลมออกเนี่ยเป็น1ขณะรู้ลมเข้าเป็น1ขณะอันนั้นคือผมสามารถแยกนามรูปได้แล้ว
ตอนนั้นกำลังแยกอยู่ครับ ตอนนั้นกำลังแยกอยู่ ใช่กำลังแยกอยู่ ไม่เคลียร์กันอาจารย์งง เอาอย่างนี้ เรากำลังไปเลื่อยไม้ เราลงเลื่อยแล้ว แต่ยังไม่ขาด ไม่เอาอาจารย์ผมไม่ชอบประมาณผมต้องเอาสภาวะเลย เอาเป็นว่าผมเนี่ยดูลมเห็นลมออกเห็นลมเข้า และรู้ว่าลมออกนั้นน่ะ เป็นหนึ่งขณะลมเข้าเป็นหนึ่งขณะตรงไหนเป็นนามครับอาจารย์ ก็ตอนที่รู้เลยครับ รูปนามมันทำงานด้วยกัน ตลอด คือ ในขณะที่รู้ว่าเนี่ยคือลมออก นะ ตัวที่รู้เป็นนามใช่ไหมพระอาจารย์ แล้วจะเอาอะไรไปรู้ล่ะครับ ก็นามทำหน้าที่รู้ ให้เราพิจารณาว่าตัวที่รู้เป็นนามแล้วพระอาจารย์เนาะ ถ้าพิจารณาอย่างนั้นนะครับ มันจะติดสัญญา แต่ถ้าพิจารณาอย่างนั้นแล้วมันดับไปทั้งชุด โอเค แต่กลัวจะไม่ดับ เพราะมันจะกลายเป็น พระอาจารย์ผมแค่ต้องการเข้าใจที่หนึ่งก่อนว่า ถ้าผมพิจารณาว่าสิ่งที่กำลังรู้เนี่ยเป็นนาม อันนี้ถูกใช่ไหม ถูกแต่ ผมต้องทำยังไงถึงจะแน่ใจว่าผมรู้ว่ามันเป็นนาม โยมถ้าโยมฟังดีๆนะ เพราะว่าเวลาชุดแรกเนี่ยในการเห็นสภาวะที่เรียกว่าวิเศษลักษณะหรือเห็นกายในกายเนี่ยที่มันละเอียดขึ้นเนี่ยหนึ่งคืออัฏฐานะเนี่ยกำลังอัฏฐานะเนี่ยอัฏฐานะหมายถึงอธิบายว่ารู้ลมเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามแล้วมันดับวุบไปเลยมันโล่งว่างไปเลย อันนี้แสดงว่าสภาวะรองรับ แต่ถ้านั่งอธิบายอยู่อ๋อลมเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามมองเป็นรูปอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้สัญญาล้วน โอเคงั้นผมอธิบายใหม่อาจารย์ผมจะลำดับอย่างนี้นะหนึ่งแหละในขณะที่ผมรู้ลมออกนะถ้าผมนั่งอธิบายว่าไอ้สิ่งที่รู้เป็นนามลมเป็นรูปใช่ไหมอันนี้คือผมนั่งอธิบายเป็นอัฏฐานะใช่ไหมครับอาจารย์ ๆคือไออธิบายนั้นเป็นบัญญัติล้วนบัญญัติล้วนใช่มันยังไม่เป็นอัฏฐานะสัมมัสนะมันยังบัญญัติล้วนมันไม่เป็นสภาวะรองรับครับ มันไม่มีสภาวะตอนไหนผมจะได้สภาวะครับอาจารย์เนี่ยก็ถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ต้องคือสมมติว่าอธิบายว่าลมที่เข้าไปเป็นรูปใจที่เป็นรูปเป็นนามแล้วก็โล่งไปเลยอาการที่มันโล่งอาการที่มันว่างมันก็จะไปปรากฏเป็นวิปัสสนูปกิเลสที่จะขยับต่อไปไม่ได้เอาทีละหนึ่งพระอาจารย์เอาทีละหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวผมจะงงอีกพระอาจารย์รีบไปไกลไม่ได้เอาแค่ตัวแรกก่อนตัวแรกคือถ้าผมนั่งแล้วผมก็เห็นลมกับสิ่งที่รู้ลมดับไปพร้อมกันอันนี้คือผมรู้รูปนามได้แล้วใช่ไหมได้แล้วขนาดหนึ่งได้แต้มแล้วได้หนึ่งแต้มนะใช่นั่งชั่วโมงหนึ่งนั่งชั่วโมงรู้ทีนึงก็ถือว่าได้แต้มหนึ่งแต้มแล้วโอเคงั้นการที่ผมจะสามารถรู้นามรูปได้คือรู้แบบนี้ใช่ไหมพระอาจารย์ใช่แบบอื่นก็มีแบบอื่นก็มีรู้ตามปัจจุบันอย่างนี้ใช่ไหมพระอาจารย์ใช่ก็เมื่อไหร่ที่จะอธิบายแบบอื่นเพิ่มสักข้อไหมเมื่อไหร่ที่เรารู้คณะสัญญานะครับตัวคณะสัญญามันเป็นธรรมานุปัสสนาแล้วเห็นไหมคณะสัญญาที่เรารู้มันเป็นลักษณะของคณะสัญญาก็คือสิ่งที่มันอธิบายว่าอันนี้ประกอบกับอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้อย่างเงี้ยแล้วมัน accept มันได้คำตอบมันก็เกิดปีติเกิดสุขขึ้นมาอาจารย์จะอธิบายให้ผมรวบเดียวทั้ง3 ยานเลยใช่ไหมเนี่ยมันได้หมดครับมันได้หมดแต่ทีนี้ถ้าอธิบายเป็นลักษณะต้องลบอธิบายทีละยานผมคิดทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ผมต้องคิดทีละหนึ่งโอเคนามรูปเนี่ยนะครับพิจารณาโดยเข้าไปรู้ตามสภาพความเป็นจริงของนามรูปที่ปรากฏกายทั้งกายเนี่ยนะครับยังไม่ใช่รูปปรมัตถ์มันเป็นแค่รูปบัญญัตินะมันเป็นแค่รูปบัญญัตินะครับตาหูจมูกลิ้นกายหรืออาการ32อย่างเนี่ยเป็นรูปบัญญัติเขาเรียกว่าสัทธบัญญัติคือบัญญัติให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นจริงของบัญญัติทีนี้การจะรู้เพื่อที่จะทำให้บัญญัตินั้นเป็นปรมัตถ์มันเป็นไปไม่ได้ก็เลยต้องรู้อาการอย่างใดอย่างหนึ่งพออาการเขาปรากฏมันก็จะเห็นสภาวะที่มันขาดออกจากการยกตัวอย่างเช่นเราเดินใช่ไหมครับถ้าเรารู้ตามเป็นจริงมันจะไม่มีเราเดินมันจะมีแต่อาการเดินเช่นขาขวาก้าวไปอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นเป็นขาคนที่เขาเห็นสภาวะเลยเนี่ยเขาจะไม่เห็นเป็นขาเขาจะเห็นเป็นอาการทีนี้ไออาการนั้นแหละครับเป็นตัวเฉลยแต่บางคนบอกว่าขาผมเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ก็ไม่ผิดแต่ไอตัวอาการที่เขามาส่งครับมันจะเป็นตัวบอกว่าเขาเห็นนามรูปปริเฉไหมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบผมสรุปก่อนนะอาจารย์ผมต้องสอบก่อนเสมอก็คือสรุปว่าถ้าเราเห็นอาการที่ลมออกพร้อมกับสิ่งที่รู้ลมดับไปนั่นแหละผมแยกได้ว่าอันนั้นลมอันนี้คือสิ่งที่รู้ลม
ผมสามารถแยกสภาวะนี้ได้ชัดเจน อันนี้คือนามรูปใช่ไหมครับอาจารย์ ถ้าเราแยกถ้าเราแยกได้เราจะเห็นอาการจะเห็นอาการไหมล่ะ อาการมัน คือ อาการมันเป็นยังไงอ่ะเนี่ยข้างล่างเขาพิมพ์กันเนี่ย ก็อย่างเงี้ยผมหายใจออกมาฟื้อย่างงี้ใช่ไหมผมก็เห็นลมไหลผ่านไป แล้วก็สิ่งที่รู้ลมรู้ไปแล้วก็ดับปุ๊บไปแล้วก็ลมเข้าก็มีตัวรู้เกิดขึ้นมาใหม่ อย่างนี้คือนามรูปใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่อันนั้นรู้นามรูป ดั แล้ ง ว นั้นเดี๋ยวผมก็มาเพิ่มผมก้าวเท้าเดินใช่ไหมครับสมมติว่าเท้าขวาผมเหยียบลงพื้นปั๊บผมก็เห็นเท้านั้นมันเหยียบลงพื้นนะแล้วผมก็รู้ว่ามันเหยียบลงพื้น โดยไม่ได้อธิบายใช่ไหมอาจารย์อันนี้คือนามรูปใช่ไหมครับ ครับ โอเคงั้นผมได้นามรูปในแบบที่อาจารย์อธิบายแล้วไปอย่างที่สองครับ ก็มันติดกันเลยครับ พอรู้เข้าบ่อยๆก็จะเห็นความเป็นไปของสภาวะว่ามันเนื่องกันตลอดนะบางครั้งนามไปก่อนแล้วรูปไปตามทีหลังบางครั้งรูปไปก่อน หมายความว่าอาจารย์จะบอกว่าสองอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยแก่กันและกัน ครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นนามรูปปัจจยปริคายาน ครับมันติดกัน เพราะเราเห็นว่านามกับรูปจะต้องอาศัยกันอยู่ตลอดนั่นเอง ครับเวลาอธิบายมันจะยาวแต่เวลาสภาวะมันจะนิดเดียว ไม่เป็นไรอาจารย์ผมกำลังเข้าใจอาจารย์ต้องตรวจสอบว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะผมเนี่ยเห็นลมพร้อมกับสิ่งที่รู้ลมเนี่ยดับไปพร้อมกัน หรือบางครั้งผมไปตั้งรู้ขึ้นก่อนที่ปลายจมูกแล้วลมเข้ามา อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับยกตัวอย่างง่ายกว่านั้นนะเราเห็นอาการว่าอยากเดินอย่างเงี้ยเราเห็นอาการของการอยากเดินมันมีอาการไหวๆสั่นๆที่กึ่งกลางกายนะอย่างเงี้ยเป็นต้นก่อนอาการที่อยากเดินมันมีอยากในจิตแล้วอาการที่หัตถยวัตถุก็ทำงานอันนี้คนที่สมาธิดีจะเห็นตั้งแต่หัตถยวัตถุแต่ถ้าไม่เห็นบางครั้งก็มีดบาดอย่างเงี้ยมีดบาดไปแล้วมาเจ็บทีหลังอันนี้เรียกว่ารูปเป็นเหตุนามเป็นผลแต่รู้แค่สภาวะว่าเจ็บหนออย่างเงี้ยเป็นต้นอาการเจ็บนั้นไปทันเอาตอนที่นามไปรู้สึกจากผลที่รูปมันเกิดอย่างเงี้ยก็เรียกว่ารูปเป็นเหตุนามเป็นผลส่วนถ้าสมมุติว่าอยากกินข้าวอยากกินมันไม่ได้หิวอะไรนะแต่อยากขึ้นมาอันนี้เป็นดำริของจิตเป็นนามเพราะฉะนั้นนามดำริก่อนแล้วเลยเดินไปหาข้าวกินอย่างเงี้ยหรือขยับอย่างเงี้ยอยากจะยกมือเนี่ยใจมันสั่งอันนี้ก็เรียกว่านามเป็นเหตุรูปเป็นผลมันก็จะสลับกันไปอย่างนี้และแม้แต่รูปเป็นเหตุรูปเป็นผลก็มีครับผมโอเคครับอาจารย์ ก็ ส ประ รุป มาณ ว่า นั้น อันนี้คือได้นามรูปนามรูปปัจจยปริคายานใช่ไหมครับ ครับ คือการรู้ว่านามกับรูปเป็นปัจจัยแก่กันและกันดังนี้ ครับนี่เป็นบางครั้งนามเป็นเหตุบางครั้งรูปเป็นเหตุบางครั้งนามเป็นผลบางครั้งรูปเป็นผลใช่ไหมครับอาจารย์เพราะนั้นมันไม่มีคนแล้วแหละมันไม่มีคนแล้วมันไม่มีศาสนาว่าพุทธคริสต์อิสลามแล้วเดี๋ยวดูสภาวะก่อนอาจารย์โดยสภาวะเมื่อกี้อาจารย์อธิบายแล้วนะว่าอย่างสมมติว่าเราอยากเดินแล้วเราก็รู้ว่าอันมีความอยากเดินเกิดขึ้นอันนี้เป็นนามใช่ไหมครับครับโอเคแล้วก็ถ้าเราเดินไปก่อนเราเดินไปก่อนเราก็เห็นรูปมันเดินไปมันมีแต่ภาวะที่วิปลาสกับไม่วิปลาสครับคือถ้ามันคลาดเคลื่อนไปก่อนเอาที่ทันเพราะมันคลาดเคลื่อนของมันอยู่แล้วรอที่ทันเอาที่ทันก็คือให้เห็นได้ว่าสองอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยกันแน่นอนคือเวลาสภาวะมันเกิดยังไงมันก็เห็นเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้นเนี่ย1 กับ 2เนี่ย1 กับ 2เวลาเห็น1จะเห็น2ติดกันเหมือนเงาเลยครับผมมันคือจริงๆมันแยกกันไม่ได้อยู่แล้วนะพระอาจารย์เนาะมันรู้อย่างนั้นอยู่แล้วคือคนสภาวะที่ไปแยกเนี่ยมันเป็นลักษณะของปัญญามันเป็นลักษณะของปัญญาแยกเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาพูดว่าเรานั่งแยกเนี่ยมันพูดโดยกริยาอาการว่าเราคือขันธ์5นี่แหละว่าเรากำลังรู้โดยปัญญาขนาดนี้อาการก็เป็นอย่างนี้ครับประมาณนั้นเนี่ยผมต้องการสอบสภาวะผมต้องทำให้เห็นมานี่สงสัยจะเที่ยงคืนหรือเปล่าเนี่ยไม่ถึงเที่ยงคืนอาจารย์อุ้ยเดี๋ยวผมทดสอบกับให้อาจารย์สอบเฉยผมยกตัวอย่างแล้วเนี่ยผมเอามือมาถูกันถูกันแล้วผมก็แยกได้ว่ามือนั้นเป็นอย่างหนึ่งแล้วความรู้สึกว่าถูกันเป็นอย่างหนึ่งปรากฏแก่ใจผมอันนี้คือผมเห็นนามรูปแล้วน้องอาจารย์เนาะที่ผมหาปัจจัยว่ารูปถ้าเกิดโดยปราศจากนามได้ไหมทีนี้ผมก็คิดถึงไม้มันกระทบกันเนี่ยมันก็เกิดที่ปราศจากนามเลยพระอาจารย์ครับอย่างนั้นเราจะกำหนดยังไงไปกำหนดทำไมครับถ้ามันนอกตัวเราไม่ต้องกำหนดใช่ไหมพระอาจารย์คืออย่างนี้
เวลาเรากำหนดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เรารู้ได้ด้วยอาการที่ตั้งของวัตถุ6อย่างเท่านั้น คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจที่เสวยอารมณ์แต่การที่ไปกำหนด เรากำหนดเฉพาะในตัวเราเท่านั้น ไม่ฮะไม่ฮะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มีภายในเป็นอารมณ์ก็ได้ มีภายนอกเป็นอารมณ์ก็ได้ เดี๋ยวมาต่อกันดีกว่าพอดีอีกช่องหนึ่งเนี่ยเขาก็กำลังจะลาแล้วนะพอดีมันมี2ช่องครับ คุณข้าวหลามใจเย็นๆนะครับ เอาเป็นว่า ไม่อาจารย์ผมขาดอีก2 อย่างเองนะ ไม่เป็นไรรอไว้ก่อน อยากรู้หนอไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน พรุ่งนี้นะอาจารย์ ได้ว่ากันได้ครับได้โอเคครับครับ มาวัดเถอะ คุณทีบอกมาวัดมาวัดดูนะโอเคครับครับเพราะที่วัดมันวัดยาน วัดยานและสักกวันโอเคครับเดี๋ยวทางช่องหนึ่งเนาะเชิญครับโยมเล็กน่าจะสรุปคร่าวๆเนาะวันนี้พูดถึงเรื่องของยุงบินคาบช้างเนาะคือยุงบินคาบช้างเนี่ยเราพูดถึงโดยสรุปว่าในยุคสมัยเนี่ยนะครับเรามีสื่อเพราะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าไวรัลเนี่ยนะครับเราก็ต้องพิจารณาว่าถ้าเราเป็นช้างยุงจะบินเราพาขึ้นไปสู่ที่สูงหรือไปทิ้งลงเหวนะครับและเช่นเดียวกันครับถ้าเราจะพูดในฐานะที่เราเป็นยุงแล้วถ้าเรามีศักยภาพมากเป็นยุงยักษ์เลยนะตัวใหญ่มากพูดเนี่ยคนได้ยินเยอะก็ต้องระวังในคำพูดนะครับไม่ใช่ว่าเราตัดสินว่าครูบาอาจารย์นี้เป็นโสดาบันสักดานาคาหันถือต่อให้ท่านบอกก็ตามมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะรักษาพระศาสนาเอาไว้นะครับสาธารณญาณที่จะชี้แจงหรือแจ้งได้โดยเฉพาะเจาะจงเลยว่าคนนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้มีแค่พุทธเจ้าแต่การที่เราอยู่ด้วยกันเราศึกษาธรรมะกันเนี่ยมันจะมีเครื่องมือครับเนี่ยแหละคือลำดับญาณเนี่ยแหละเราก็เอาไปส่องดูมันไม่ต้องส่องคนอื่นก่อนมันส่องดูว่าพฤติกรรมของเราเราพอที่จะเข้าใจไหมว่าอะไรคืออะไรนะแล้วที่สำคัญที่สุดคือธรรมและวินัยเนี่ยถ้าพระทำแล้วผิดยังไงโยมทำมันก็ผิดแต่เพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้โยมทำได้แค่นั้นเองนะครับเพื่อเฟื้อครับแต่ถ้าไม่ทำซะเลยจะดีกว่านะครับสุดท้ายนี้ครับก็ขออ้างคุณพระรัตนตรัยคุณศีลคุณทานคุณภาวนาคุณสัมมาปฏิบัติที่เราได้สั่งสมแล้วได้มาเจอกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับไม่เรียกว่าใช้อาการและมารยาทชาวพุทธอย่างเหมาะสมในการใช้สื่อโซเชียลนะครับก็เป็นการประกาศศาสนาไปในตัวสุดท้ายนี้นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อาตมาอาจจะประมาทพลาดพลั้งโดยกิริยาการที่ทำให้รู้สึกขัดเคืองก็ต้องขอขมากรรมไว้ณที่นี้นะครับสิ่งใดที่กล่าวผิดไม่ถูกต้องไปตามหลักธรรมและวินัยอาจจะมีเพราะด้วยความไม่ได้ศึกษาในตรงจุดนั้นก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอท่านทั้งหลายที่ได้ฟังธรรมในวันนี้ครับขอได้พบได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีและได้เจอมรรคผลพระนิพพานในชาตินี้พวกนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิดเจริญพรครับสาธุครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตแป๊บนึงครับ